วัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะโอเค business model canvas มีใครเคยทำบ้างไหมคะมีใครเคยทำ business model canvas มันคือแบบจำลองธุรกิจแบบจำลองธุรกิจนี้จะบอกที่มาที่ไปของบริษัทหรือว่าองค์กรของเราว่าเราจะทำรายได้ได้ยังไงเราจะมีเงินจากธุรกิจนี้ได้ในแบบจำลองนี้จะมีส่วนประกอบทั้งหมด9ส่วนประกอบ9ส่วนทั้งหมดนี้จะครอบคลุม4ส่วนหลักๆของธุรกิจซึ่งก็คือลูกค้าข้อเสนอการสร้างรายได้แล้วก็โครงสร้างหลักนะคะเราจะมาดูแต่ละอันไปพร้อมๆกันอันแรกคือ customer segment คือกลุ่มลูกค้ากลุ่มลูกค้าคือลูกค้าเนี่ยคือหัวใจธุรกิจหัวใจของธุรกิจเลยเพราะว่าเขานำรายได้มาให้เราเพื่อให้เราไปทำธุรกิจต่อซึ่งลูกค้าฐานลูกค้ามันใหญ่มากใน1ตลาดมันเยอะแยะจนเราแบบจะทำให้ความต้องการของทุกคนนั้นอ่ะมันเหมือนกันก็ไม่ได้เราก็เลยต้องเลือกกลุ่มลูกค้าขึ้นมา1กลุ่มเราจะต้องระบุให้ชัดเจนว่าเป้าหมายของเราคือใครเราจะสร้างคุณค่าให้กับใครเราจะขายสินค้าของเราให้กับใครเราจะแบ่งส่วนแบ่งของตลาดได้ก็โดยการแบ่งคนที่มีพฤติกรรมที่คล้ายกันข้อมูลประจำตัวที่คล้ายกันอย่างเช่นการแบ่งตามเพศหญิงเพศชายมีการใช้ของที่ต่างกันมีความชอบที่ต่างกันเราก็ดูว่าสินค้าของเราเหมาะสมกับเพศไหนอันที่2คือ value proposition ที่เราเรียนไปกันเมื่อเช้าก็คือคุณค่าของสินค้าและบริการนั้นๆมันคือการแสดงคุณค่าของสินค้าและบริการที่เราต้องให้เหตุผลเขาว่าทำไมเขาต้องมาซื้อสินค้าของเราแทนที่จะไปซื้อสินค้าของคนอื่นเราต้องตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าให้ได้ว่าสินค้าเราเนี่ยให้อะไรเขาได้บ้างมันเวิร์กไหมอย่างเช่นเราตอบคำถามคุณค่าของสินค้าโดยการแปลกใหม่เช่นมือถือมีกล้อง20ล้านตอนนี้มันคงเก่าไปแล้วเนาะกล้อง20ล้านก็อาจจะเป็น performance ก็คือทำให้มือถือเร็วขึ้นหรือว่ารถที่เร็วขึ้นต่อไปคือช่องทางการกระจายสินค้าหรือบริการของเรามีทั้งหมด5ระยะด้วยกันระยะที่1คือระยะการรับรู้คือระยะที่เราจะทำให้กลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกตอนนั้นน่ะมาสนใจสินค้าและมารู้จักสินค้าและบริการของเราและอันที่2คือระยะประเมินคือเขาจะดูว่าสินค้าของเราเหมาะกับเขาไหมและ3คือการซื้อมันเป็นระยะที่เขาจะตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการของเราระยะที่4การส่งมอบคือระยะที่เราจะขนส่งสินค้าหรือว่ามอบบริการให้เขาและระยะหลังการขายระยะที่5คือหลังจากเขาซื้อสินค้าและบริการไปแล้วเราจะให้ after sale เขาได้ยังไงบ้างไปคือ customer relationships คือความสัมพันธ์ต่อกลุ่มลูกค้าเราจะต้องคิดว่าเราจะสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มลูกค้ายังไงเพื่อให้เขาพอใจต่อสินค้าและบริการของเราเพื่อให้เขากลับมาใช้สินค้าและบริการของเราอีกครั้งรูปแบบความสัมพันธ์ของลูกค้าแต่ละกลุ่มก็จะแตกต่างกันไปอย่างเช่นเราจะให้ความช่วยเหลือในรูปแบบการเข้าไปใกล้ชิดเข้าไปทำชุมชนอย่างเช่นการสร้างเพจใน Facebookให้เขาเข้ามาคุยกับเราในเรื่องของสินค้าและบริการหรือว่ามาถามเรากับปัญหาที่เขาเจอหรือว่าจะเป็นความช่วยเหลือในความส่วนตัวคือการโทรเข้าไปหา call center ก็คือจะไปถามเขาในเรื่องของบริการต่างๆส่วนอันที่5คือกระแสรายได้คือเราจะสร้างรายได้จากสินค้าและบริการนั้นอย่างไรจากที่เรารู้มาเรามีคุณค่าทั้ง4ช่องตอนแรกเราสามารถสร้างรายได้จากไหนบ้างอย่างเช่นเราต้องตอบคำถามว่าลูกค้ายินดีที่จะจ่ายสินค้าและบริการเราเท่าไหร่เขาจะจ่ายยังไงเราสร้างคุณค่าให้เขาได้มากน้อยแค่ไหนหลังจากตอบคำถามได้แล้วเราก็ต้องมาคิดว่าเราจะคิดค่าบริการเขายังไงอย่างเช่นค่าบริการรายเดือน subscription fee เราให้เขาจ่ายเป็นค่าบริการรายเดือนแล้วเราไปใช้บริการดูหนังเขาหรือว่าฟังเพลงเขาจ่ายเป็นรายเดือนหรือว่าอาจจะเป็นการขายวัตถุหรือว่าสิ่งของอย่างเช่นน้ำ1แก้วเงี้ยเราก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ของเราต่อไป key resource ก็คือทรัพยากรหลักๆที่จะทำให้บริษัทเราเนี่ยมีสินค้าและบริการมาขายมาให้ลูกค้ามาส่งมอบเราต้องตอบให้ได้ว่าอะไรคือวัตถุหรือว่าสิ่งของอย่างเช่นโรงงานเครื่องจักรที่เราจะมาทำสินค้าหรือว่าภูมิปัญญาก็คือเคล็ดลับทางการค้าหรือว่าสูตรลับที่เรามีก็บุคลากรคือเรามีบุคลากร IT ที่จะมาทำคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้แล้วก็เงินทุนอย่างเช่นเงินสดหรือว่าการลงหุ้นเพื่อที่มาทำให้บริษัทเราก้าวไปได้ส่วน Key Activity คือกิจกรรมหลักก็คือเราจะต้องมีกิจกรรมหลักอะไรบ้างที่จะทำให้มันเกิดสินค้าและบริการเพื่อส่งมอบไปยังลูกค้าได้อย่างเช่นประเภทของกิจกรรมหลักอย่างเช่นถ้าเราขายเป็นประเภทสินค้าก็จะเป็นการผลิตหรือว่าการขนส่งสินค้าไปให้ถึงมือลูกค้าแต่ถ้าเป็นการบริการก็อาจจะเป็นในเรื่องของการดูแลลูกค้าให้เขาอยากกลับมาอีกส่วน Key Partner เป็นเรื่องพันธมิตรหลักก็คือการสนับสนุนจากบริษัทหรือองค์กรอื่นๆอย่างเช่นบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพันธมิตรหลักยกตัวอย่างเช่นสมมติเราเป็นคนส่งออกทุเรียนแต่เราไม่มีพื้นที่ปลูก
เราก็ต้องไปซื้อจากคนอื่นเขามาพันธมิตรหลักนั้นก็คือคนสวนที่เขาเป็นคนปลูกทุเรียนถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีของขายสุดท้ายก็คือโครงสร้างต้นทุนหลังจากได้ช่องทุกช่องมาแล้วนะคะเราก็มาดูว่าช่องทุกช่องเนี่ยทำให้เกิดค่าใช้จ่ายใดๆบ้างอย่างเช่นเราต้องมาวิเคราะห์ว่าโอเคทรัพยากรหลักของเราทำให้เกิดค่าใช้จ่ายใดบ้างกิจกรรมหลักของเราทำให้เกิดค่าใช้จ่ายอะไรบ้างพันธมิตรของเราเนี่ยเราไปซื้อของจากเขามันเกิดค่าใช้จ่ายยังไงบ้างเราจะต้องวิเคราะห์ว่าทุกอย่างมีต้นทุนมายังไงบ้างแล้วมันเหมาะสมหรือเปล่าโครงสร้างต้นทุนมีหลักๆ2อย่างก็คือการเน้นต้นทุนการเน้นต้นทุนคือเราจะต้องคอยคิดหาวิธีที่จะลดต้นทุนให้มันน้อยที่สุดเพื่อที่เราจะได้เสนอคุณค่าไปในราคาที่ถูกแต่ว่าถ้าเป็น cost driven มันจะเป็นการเน้นคุณค่าเราจะไม่คำนึงถึงต้นทุนมากแต่เราจะไปคำนึงถึงเรื่องคุณภาพของสิ่งของหรือว่าการที่เราจะปรับให้ตรงความต้องการของลูกค้าอย่างเช่นโรงแรม5 ดาวหรือว่าสินค้าแบรนด์เนมอันนี้คือทั้งหมด9ช่องของเราหลังจากที่เรารู้ทั้งหมด9ช่องแล้วเราลองมาวิเคราะห์บริการที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีคือ Facebook business model ของ Facebook นั่นคือเรามาเริ่มกันที่กลุ่มลูกค้าก่อนเลยกลุ่มลูกค้า Facebook จะมีทั้งหมดใหญ่ๆ3 กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มผู้ใช้อย่างเราเนี่ยอินเทอร์เน็ตยูเซอร์เราใช้ทุกวันแล้วก็มีกลุ่มที่เอา Facebook เนี่ยมาใช้ในการตลาดก็คือเขาเอาโฆษณามาลงหรือว่าเอาเพจมาลงแล้วก็กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มพัฒนาแอปหรือว่าพัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆแต่ว่าพี่จะยกตัวอย่างแค่กลุ่มเดียววันนี้ก็คือกลุ่มของเราก็คือใกล้ตัวที่สุดเนาะกลุ่มที่ใช้กันอยู่ทุกวันคืออินเทอร์เน็ตยูเซอร์ก็คือผู้ใช้ทั่วไปอย่างเราเนี่ยต่อมามันก็จะลิงก์ไปที่ value proposition ที่เราทำกันตอนเช้าคือคุณค่า Facebook ให้อะไรกับเรา Facebook ให้เราติดต่อกับคนไกลๆได้ให้เราติดต่อกับเพื่อนได้ตลอดเวลาอันนั้นคือคุณค่าที่ Facebook ให้เรา Channel ก็คือช่องทางเราเข้า Facebook ได้ช่องทางไหนบ้างก็คือเว็บเพจของเขาก็คือ facebook.com แอปพลิเคชันบนมือถือหรือว่าจะเป็นเพจที่เขาลิงก์มาจากโฆษณาอื่นๆที่มาเข้า Facebook ต่อไปก็คือความสัมพันธ์ของเรากับ Facebook คือเขาให้คุณค่าเรามาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนหรือกับคนไกลๆและถ้าเขายังคงคุณค่านี้อยู่ได้มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขายังคงอยู่ต่อไปเราจะยังใช้ Facebook ต่อไปถ้าเรายัง deliver คุณค่านี้ให้เขาได้อยู่ต่อไปก็คือการสร้างกระแสรายได้ของ Facebook กับเราผู้ใช้ธรรมดาเนี่ยเราไม่เคยจ่ายเงินเราไม่เคยต้องจ่ายเงินให้ Facebook เขาจะไปสร้างรายได้จากลูกค้าอื่นก็คือคนที่มาซื้อโฆษณาเพื่อมาลง Facebook หรือว่าการที่เราจ่ายเงินผ่าน Facebook เนี่ยเราจะเสียค่าธรรมเนียมเขาจะได้รายได้จากตรงนั้นทรัพยากรหลักของ Facebook ก็คือระบบปฏิบัติการของ Facebook ที่เราต้องใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็ต้องมีการทรัพยากรตรงนั้นแล้วก็การที่มีอินเทอร์เน็ตในการเข้า Facebook ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตเราก็ไม่ได้เล่น Facebook แล้วก็ Key Partner ก็คือพันธมิตรหลักในส่วนนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันการพัฒนา Facebook เขาก็ต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเขาก็ต้องมีคนมาพัฒนาหรือว่าจะเป็นคอนเทนต์ต่างๆอย่างเช่น YouTube ในการที่เราแชร์ลงมาให้เพื่อนเราดูว่าเราฟังเพลงนี้หรือว่าอะไรก็คืออันนั้นก็คือพาร์ทเนอร์หลักของเราส่วนสุดท้ายคือต้นทุนโครงสร้างต้นทุนก็เวลาเราสมัคร Facebook เนี่ยเขาก็ต้องเก็บข้อมูลของเราเขาก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเปิดศูนย์ข้อมูลเพื่อเก็บข้อมูลทั้งหลายของเราแล้วก็ค่าการตลาดเพื่อที่จะโฆษณา Facebook เพื่อที่จะทำการวิจัยพัฒนา Facebook ต่อไปอันนี้ก็คือตัวอย่างของ Facebook นะคะ